เราเป็นคนที่ไม่เคยรู้สึกว่าอยู่กับอีกคนได้แค่2คนอาจจะเป็นคนที่รักสนุกด้วยมั้งทุกครั้งที่คิดถึงการมีคนเดียวเหมือนกับว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองว่าถ้ารักกันจริงคุณจะไม่สนใจคนอื่นเรารู้สึกว่ามันไม่จริงก่อนหน้านี้ก็ทั่วไปค่ะแต่เราแต่ละคนจะแบบหลายๆปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงทั้งหมดที่มีแฟนเราก็เจอว่าเราเป็นคนสนใจคนเราเป็นคนชอบง่ายมีความสนใจในคนได้หลายคนถึงแม้ว่าความเข้มข้นมันอาจจะแตกต่างกันแล้วก็จุดที่ทำให้มาเจอ polyamory อย่างเงี้ยก็คือมาเจอกับคนนี้เขามี open relationship มาก่อนตอนแรกเราไม่ได้คิดอะไรมากเลยเราก็แบบว่าโอเคคือมันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันอยู่แล้วเพราะอยู่เบอร์ลินอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างธรรมดาที่จะมีความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบมากตอนแบบมหาลัยมันก็มีที่แบบว่าอยากจะเจอความรักที่ดีบ้างนะตัวเลือกแรกของการที่เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนในความเป็นเกย์ครับมันก็คืออาจจะต้องเริ่มจากแบบเล่นแอปพลิเคชันเราก็เหมือนใช้แอปพวกนั้นแหละแต่ว่าเราก็เขียนในโปรไฟล์นะว่าหาแฟนครับไม่หาเซ็กส์ครับใครที่แบบทักมาแบบว่าแถวไหนอะไรยังไงแบบไหนอายุส่วนสูงเท่าไหร่ไม่ตอบบล็อกแล้วมันก็มีความแบบโดนเทบ้างโดนอะไรบ้างมันก็มีความแบบช่างแม่งอะไรอย่างเงี้ยแบบลองก็ได้ว่าก็เริ่มตอบไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันก็เริ่มไปเจอคนเงื่อนไขของการที่เขาไม่อยู่ตรงนี้เงี้ยมันก็ต้องเรียลลิสติกจะไปผูกไว้ทำไมแบบไม่ได้เจอกันเลยเป็นปีๆแต่เพราะว่ามีคนนี้อยู่ที่จริงๆแล้วในชีวิตคุณไม่ได้เจอกันแต่คุณก็แบบไม่สามารถสนใจใครได้เลยแล้วสนใจใครเมื่อไหร่ก็รู้สึกผิดอันนี้เราก็ชัดเจนว่าเราไม่ได้สนใจแบบนี้ก็คือเรามีเขาเป็นคนที่เราคิดว่าเป็นหลักแล้วก็เราก็ยังเดทคนอื่นมันก็เหมือนมีอีก relationship ขึ้นมากับแฟนตอนนี้คบกันได้เกือบจะ2 ปีแล้วครับช่วง3 เดือนแรกอะครับจากที่เราเป็นคนที่แบบไปเจอคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะแบบคนนี้นั่นคุยกันเราคลิกว่ะอยากจะคบไปยาวๆอะไรเงี้ยลบแอปเลยจ้าพอกันทีกันไปทั่วอะไรเงี้ยพอมีเซ็กกันใช่ไหมด้วยความที่เราเป็นแบบลุกอะไรเงี้ยมันก็มีความคาดหวังว่าเราก็ต้องแบบเต็มคอร์สนะเหมือนพอเอาเข้าไปปุ๊บมันก็มีความที่เขาแบบเจ็บที่แบบขีบออกมันก็มาเจอทีหลังว่าเขาเหมือนเป็น anal fissure แล้วทีนี้พอมันเป็น condition เนี้ยเรามาคุยกันว่าหรือว่าเราจะลองคบเป็นแบบ open relationship กันไหมคือเราก็อยู่กับเธอนะมีอะไรกับเธอภายนอกเพื่อเติมเต็มความสัมพันธ์ทางด้านร่างกายซึ่งกันและกันเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเธอแบบอยากไปมีอะไรเต็มคอร์สก็ไปกับคนอื่นก็ได้ไม่เป็นไรของเรามีโจทย์ที่เราต้องข้ามไปให้ได้ตอนช่วงแรกๆก็คือเรื่องความขี้หึงเราเคยคิดว่าเรื่องขี้หึงเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าพอเราตัดสินใจว่าเราจะโพลีอะมอรี่อย่างเงี้ยมันก็ต้องแฟร์ทั้งคู่ในขณะที่เราเดทคนอื่นได้เขามีคนอื่นแล้วเราไม่แฮปปี้อย่างเงี้ยเราจะจัดการกับอันนี้ยังไงสิ่งที่เราทำก็คือคุยความจริงกันแล้วก็ถ้าเสียใจก็คือเสียใจแต่เรามีเขาอยู่ตรงนั้นที่แบบฟังเราอยู่ถามว่าเขาจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่ได้อยากให้เขาเปลี่ยนแต่เรารู้สึกว่าเราต้องทะลุความรู้สึกนี้ไปให้ได้ถ้าเกิดว่าสังคมเขาจะมองว่าคนที่เขาแบบ open relationship มันคือแบบก็เป็นการมีชู้ประเภทนึงอะไรเงี้ยจริงๆเราบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่เลยในความเห็นส่วนตัวเราคำว่าชู้มันคือการที่เราแอบไปคุยหรือแอบไปมีอะไรกับคนอื่นใช้คำว่าแอบนะครับมันคือการแอบไปโดยที่อีกคนนึงคนที่เป็นแบบคู่รักของเราเขาไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่า open relationship สำหรับเรามันคือการที่แฟนเราเขารู้ว่าเราไปมีอะไรกับคนอื่นถ้ามีคนเจอเราในแอปอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าเราแบบขึ้นโปรไฟล์ชัดเจนว่าเราไม่ได้หาแฟนมีแฟนแล้วรักกันดีด้วยเราชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วว่าเราหาอะไรที่นี่polyamory ก็มีชู้ได้นะเพราะจริงๆชู้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกว่ามันแอบมันซ่อนมันไม่บอกซึ่งถ้าอันนี้เกิดขึ้นใน relationship ของเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นชู้แต่มันไม่ใช่ว่าเขามีอีกคนแล้วอันนี้เรียกว่าเป็นชู้เราว่าคำถามที่ว่าเราต้องเผื่อใจไว้ไหมว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดว่าแฟนเราไปเจอคนอื่นแล้วเขาแบบรู้สึกว่ารักคำถามนี้มันเหมือนเลยกับคนที่แบบผัวเดียวเมียเดียวคุณต้องเผื่อใจไว้ไหมถ้าเกิดว่าแฟนคุณไปเจอคนอื่นอาจจะไม่ได้มีอะไรกันด้วยแค่แบบไปเจอแล้วไปปิ๊งกับเพื่อนที่ทำงานที่แบบว่าคุยกันได้ทุกเรื่องเลยไม่เหมือนกับแฟนที่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าเผื่อใจฮะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะเราว่าใช้ชีวิตตอนนี้ให้มันแบบเรารู้ว่าเรายังรักเธออยู่เพราะว่ามันเหมือนเปลี่ยนวิธีคิดว่ามันไม่ใช่เจอคนนี้เราเลิกกันแล้วเราก็ไปเจออีกคนนึงแล้วว่าอันนี้เป็นวิธีคิดที่แบบปกติที่เหมือนแบบต้องหักต้องแตกแล้วค่อยไปต่อแต่เราว่าแก่นของ polyamory อย่างเงี้ยเราไม่ต้องแตกหักกันแต่เราคุยกันถ้าเราจะยังมีกันอยู่ในชีวิตแต่ว่ารูปแบบของการอยู่ด้วยกันเป็นอย่างไรมันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์มันเป็นวิธีการมองชีวิตทั้งหมดแล้วมันก็เป็นการให้อิสระเราเพราะเราว่ามีหลายคนหรือเราเองก็ตามมีแฟนแล้วก็คือชีวิตไหลไปอยู่กับตารางของแฟนหรือแฟนไหลมาอยู่กับตารางของเราซึ่งมันก็สวยงามนะแต่ว่ามันก็มี
imbalance ได้ค่อนข้างง่าย รูปแบบความรักมันมีหลากหลายถ้าเราให้ความรู้หรือทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่าความรักมันไม่ได้มีแค่เฉดเดียวคือโมโนกามีมันสามารถมีมากมายเลยความเกลียดชังหรือว่าความรู้สึกผิดที่จะไม่กล้าบอกคนอื่นว่าเฮ้ยฉันมีความสัมพันธ์กับคนหลายๆคนว่ะมันก็น่าจะลดลงไปในกรอบ polyamory อ่ะเรามีเราด้วยนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่1 2 3 4 5 6 7 8มันมีฉันอยู่ในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงเวลาที่เราเลือกที่จะมีความสัมพันธ์กับตัวเองเท่านั้นนั่นแปลว่านี่เวลาของเราว่า monogamy ไม่ใช่เรื่องมีปัญหาเลยเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะบอกว่าทุกคนควรจะเป็น polyamory ไม่ใช่จริงๆเรากับคนรักเราเคยคุยกันว่ามันคล้ายๆ sexual orientation มันเหมือนกันมีความเป็นเกย์อยู่ในตัว polyamory ก็อาจจะถูกคิดว่าเป็นสเปกตรัมของความสนใจทางความสัมพันธ์และเพศไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็น polyamory ซึ่งมันโอเคสังคมไทยอาจจะยังไม่ได้เปิดกว้างเขาพูดเรื่อง open relationship หรือความสัมพันธ์ที่มีแบบหลากหลายคนอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกรับไม่ได้ตัวนึงอาจจะเป็นแบบเขาเห็นมาด้วยฮะในละครมันจะเชิดชูความสัมพันธ์ที่รักเดียวใจเดียวบางทีมีคนที่เข้ามาก็จะชี้หน้าด่าว่าเอ้ยมึงอ่ะเลวมึงมาทำให้เขาเลิกกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ถ้าเรารู้จักคำว่าแบบคอนเซนส์ระหว่างกันเราตกลงกันกับแฟนด้วยกันแล้วอะว่าเราจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ถ้าคนนอกจะเปิดใจมากขึ้นอีกสักนิดมันก็น่าจะโอเคสังคมมันถูกทำให้เข้าใจว่า monogamy คือดีที่สุดในเชิงจริยธรรมหนึ่งถ้าในเชิง romantic relationship ก็อีก2แล้วคือกล้าคุยกันลงไปถึงรายละเอียดไหมเราว่าถ้าลงไปถึงรายละเอียดอะเราว่ามันไม่จริง relationship คือ commitment คือการตกลงกันบางอย่างต่างหากแต่ถามว่าไอ้เรื่องความสนใจคนนี้สวยจังเลยคนนั้นหน้าตาดีแบบอุ๊ยอยากแอบคุยด้วยแล้วคุยแค่นี้พอแล้วอะไรเงี้ยเราว่าเรื่องพวกเนี้ยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าแล้วคุณพูดถึงความรู้สึกนี้ของคุณได้ไหมซึ่งอันเนี้ย polyamory สำหรับเราอะมันมีพื้นที่เราพูดถึงอันนี้โดยที่เราไม่ต้องเลิกกับแฟนเพียงเพราะว่าฉันแบบอยากลองจีบคนนี้ดูหรือว่าไม่ต้องรู้สึกผิดที่ไม่สามารถเล่าอันนี้ให้แฟนฟังเพราะว่ามันผิดเพราะว่ามันจะไม่ใช่รักแท้อะไรอย่างเงี้ยเราว่าซิลลี่ว่ะสำหรับเรารักแท้แบบนั้นอะ